สนุกนะเพราะว่าทุกคนแบบดูเฟรนลี่เว้ยแล้วก็แบบหลายๆคนนะว่ามีความตลกอ่ะแล้วมันก็ไม่ได้เครียดกับงานขนาดนั้นก็สนุกดีนะมันก็แบบชิลๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมีงานเยอะบ้างน้อยบ้างก็สลับกันไปส่วนมากชิลๆมากกว่าก็รู้สึกสนุกมากครับตั้งแต่แบบตอนสัมภาษณ์จนถึงตอนนี้คือ enjoy ทุกอย่างทั้งคนที่ทำงานด้วยแล้วก็งานที่ได้ทำครับการที่ผมมาทำงานที่นี่ผมมีความรู้สึกว่าคนที่ทำงานให้เรากับทีมที่ลองคอยซัพพอร์ตเราอ่ะมันมีแบบความสมดุลกันก็เลยมีความรู้สึกว่าสนุกแล้วทุกคนก็ดูเป็นแบบเฟรนลี่ไม่ค่อยมีแบบก๊กเหล่าใช่ไหมไม่ค่อยมีการเมืองภายในอ่ะส่วนใหญ่จะเป็นแบบพี่น้องกันหมดก็เลยมีความรู้สึกว่าสนุกในการทำที่นี่สนุกเฮฮาปาร์ตี้แต่ว่าเวลาจริงจังก็แอบเครียดเหมือนกัน เป็นคน play hard work hardรู้สึกเหมือนตอนที่สัมภาษณ์เลยรู้สึกว่าตอนที่สัมภาษณ์เนี่ยก็รู้สึกฟีลเหมือนสบายเหมือนอยู่กับเพื่อนมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยครับพี่ๆเขาไม่ได้เก่งพอเข้ามาวันแรกปุ๊บความรู้สึกนั้นมันก็ยังอยู่ครับก็เหมือนแบบไม่ได้เก่งอะไรมากเราเป็นตัวของตัวเองดีมากครับประทับใจมากพี่ๆทุกคนสนุกสนานเฮฮาครับก็รู้สึกตื่นเต้นครับแต่ว่าพี่ๆเพื่อนๆทุกคนในนี้ก็เป็นกันเองมากครับเลยทำให้แบบปรับตัวได้เร็วครับรู้สึกว่าเพื่อนๆที่นี่เป็นกันเองบรรยากาศน่ารักแล้วก็ทุกคนดูแบบอบอุ่นนะคะเป็นแบบครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยในทีมก็โอเคนะเหมือนแบบทุกคนเป็นกระเทยแล้วพออยู่ไปอยู่มาเราก็เป็นกระเทยไปด้วยแล้วน้องที่เขามาใหม่ก็เป็นกระเทยกันทั้งหมด รู้สึกว่ามันเป็นทีมกระเทยที่น่ารักดีอะไรเงี้ยดีชอบเฮฮากันดีที่นี่ก็มีหลายเจนแล้วก็มีหลากหลายบุคลิกค่ะก็ทั้งตลกเฮฮาแล้วบางคนก็อาจจะเป็นผู้ใหญ่เลยอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าค่อนข้างคลิกกันง่ายเราจะมักมีคนที่เข้ามา energy ใกล้เคียงกับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอคุยกันถึงแม้อาจจะมีความชอบบางอย่างต่างกันอ่ะก็เหมือนจะแบบแชร์ไอเดียกันได้บ่อยๆทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องอื่นๆก็รู้สึกว่าค่อนข้างคลิกกันเร็วสำหรับเพื่อนร่วมงานแล้วก็คุยกันง่ายรู้สึกดีมากค่ะ เพราะมันทำให้เราไม่เครียดเพราะว่าเราก็ทำงานเครียดมากพออยู่แล้วเราก็เลยต้องเล่นไปด้วยก็รู้สึกว่ามันจะผ่อนคลายนะเพราะว่างานเราอ่ะเป็นงานฝั่งครีเอทีฟใช่ไหมฝั่งแบบคอนเทนต์ฝั่งอะไรอย่างเงี้ยเราจะไม่สามารถเครียดได้ถ้าเกิดเราเครียดงานเราจะไม่ออกฉะนั้นเนี่ยการทำงานนิดนึงหันไปเล่นต่อกลับมาทำงานก็ทำให้เราแบบผ่อนคลายและงานเนี่ยมันก็ออกมาตามมูดตามอารมณ์ที่เราเล่นกันด้วยความที่เราทำงานแบบคอนเทนต์ใช่ไหมดังนั้นอ่ะสายครีเอทีฟมันจะต้องแบบห้ามเครียดอ่ะมันจะต้องมีความแบบโหมดทำงานโหมดเล่นให้ผ่อนคลายสมองบ้างก็รู้สึกว่าโอเคมันช่วยให้เรารีแลกซ์แล้วก็ไม่เครียดกับงานเกินไปสามารถคิดไอเดียใหม่ๆได้เยอะดีค่ะดีนะมันคลายเครียดเพราะว่างานพี่ส่วนใหญ่เครียดมากเนี่ยเส้นเลือดขึ้นเลยได้เห็นไหมสนุกไงแบบว่าเวลาเครียดก็มีอะไรให้เล่นสำหรับที่นี่องค์กรที่นี่เนาะเนื่องจากเดี๋ยวเราจะมีการรับบุคลากรเพิ่มมากขึ้นนะคะพี่มองว่าอีกหน่อยของเราจะเติบโตมากขึ้นแล้วก็เป็นองค์กรที่ใหญ่ขึ้นอย่างแรกก็คือที่เห็นก็คือบริษัทมีความยิ่งใหญ่มีความมั่นคงทางด้านการเงินครับเห็นถึงการวางแผนการเติบโตในทุกๆด้านนะครับเห็นภาพครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นอาจจะเป็นครอบครัวจิราธิวัฒน์ไม่เราเห็นเราเห็นครอบครัวมันใหญ่ขึ้นเราเห็นภาพที่แบบครอบครัว100-200 คนเป็นเรื่องสวัสดิการขนมละกันครับก็คือตอนเช้าเจมก็กินกาแฟขนมระหว่างทำงานเจมก็หยิบมากินก็คือจะรู้สึกว่าเจมกินขนมเยอะที่สุดละมั้งครับเนี่ยกาแฟครับมีกาแฟหลากหลายรสชาติกินวันละ2 แก้วยังไงก็ไม่เบื่อครับชอบขนมเครื่องดื่มต่างๆที่มีให้ตลอดพี่ว่ามันเป็นจุดแข็งของทีมเราค่ะในเรื่องความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอายุหรือว่าเรื่องของรสนิยมเรามองว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาเลยด้วยความที่ถ้าแต่ละคนมี attitude ที่มันเปิดรับความคิดเห็นซึ่งกันและกันอยู่แล้วอะค่ะโชคดีตรงที่ในทีมเราเองอะไลฟ์สไตล์ค่อนข้างตรงกันเวลาชวนไปไหนหรือว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นในเรื่องความสนใจอะไรเงี้ยไม่ว่ามันจะมีเรื่องเดียวกันหรือว่าคนละเรื่องอะแต่ทุกคนก็พร้อมที่จะฟังแล้วก็แชร์กันในส่วนของ energy ของแต่ละเจนพี่คิดว่ามันแลกเปลี่ยนกันได้คือแบบคนอายุมากคนอายุน้อยนะคนอายุแบบ energy มันก็ต้องคนละอย่างกันอยู่แล้วมันก็จะเสริมกันบ้างปรามกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นส่วนผสมที่ค่อนข้างลงตัวค่ะได้รับแนวคิดใหม่ๆแล้วก็มุมมองใหม่ๆที่เราไม่เคยเห็นแล้วก็ความรู้มากมายจากพี่ๆเขาค่ะดีค่ะต้องห่างกันแต่ก็ต้องเข้าใจเจนเขาแล้วก็เราก็
ปรับตัวเข้าหาเขาอะไรเงี้ย พอมาทำงานอ่ะเรารู้สึกว่ามันไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นอ่ะเพราะว่าเหมือนเราทำงานในสายโซเชียลแบบนี้แต่เราก็จะเสพสื่อซึ่งมันทำให้เราอ่ะเหมือนอัปเดตข่าวอะไรอ่ะเป็นแบบเท่ากันคุยอะไรกันที่ไม่ใช่เรื่องงานก็เข้าใจง่ายถึงแม้เป็นเรื่องงานก็รู้สึกดีด้วยซ้ำที่จะได้แชร์กันเราก็ได้ถามอะไรที่มันแบบต้องการประสบการณ์จากพี่ๆแล้วเราก็ได้ไอเดียใหม่ๆจากน้องๆไม่รู้สึกว่าแบบเป็นอุปสรรคแล้วก็ค่อนข้างชอบที่แบบเจนต่างกันเวลามานั่งถามกันแบบรู้จักสิ่งนั้นไม่รู้จักสิ่งนี้ไหมมันก็ดูแบบว่าเป็นสิ่งแปลกใหม่ที่เราอาจจะไม่สามารถคุยได้กับเพื่อนเพราะเพื่อนก็จะเป็นอายุเท่ากันกับเราใช่ไหมมันก็คงจะหาเพื่อนที่อายุต่างกันได้ในแค่ที่ทำงานเท่านั้นก็รู้สึกว่าสนุกดีเวลาคุยกับเรื่องอื่นส่วนเรื่องงานก็ได้ไอเดียใหม่ๆดีได้ไป work from home นะเนาะพอ work from home นานๆอ่ะบางทีมันก็เลยรู้สึกว่ามันก็แบบเหงาเนี่ยมีช่วงที่เหงาบ้างแล้วก็มันมีช่วงที่ชอบเหมือนกันนะแต่บางทีก็อยากจะมาออฟฟิศบ้างอะไรอย่างเงี้ยมากินข้าวคือทำงานแต่ในห้องมันบางทีมันก็อุดอู้อ่ะแล้วก็เหงาอย่างที่บอกแหละประมาณนั้นก็จะมี morning call ตอนเช้าค่ะว่าตอนเช้าวันนี้จะทำอะไรบ้างแล้วก็ชิลๆค่ะไม่ได้ถึงขั้นที่ต้องแบบอยู่หน้ามีตติ้งอะไรตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะก็ไลน์คุยกันโน่นนี่นั่นแต่ก็ชิลๆค่ะทีนี้พี่ว่ามันเป็นจุดเปลี่ยนหนึ่งที่ทำให้เราได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นนะคะกรอบเดิมๆที่ว่าเราต้องทำงานด้วยกันที่ออฟฟิศเท่านั้นจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เราทำงานที่ไหนก็ได้แต่อย่างเมื่อก่อนก็มักจะมีคนฝันไว้ว่าคนเราควรทำงานที่ไหนก็ได้แต่พอเราต้องทำงานแยกกันจริงๆมันก็มีผลลัพธ์ที่ต่างออกไปมันมีความสะดวกแต่ทุกๆคนจะต้องปรับตัวในเรื่องของการมีวินัยการมีส่วนร่วมตารางงานอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะสุดท้ายแล้วมันทำให้รู้ว่ามันเป็นไปได้แต่มันก็ไม่ได้สวยงาม 100% เหมือนที่เราฝันไว้นะอะไรเงี้ยมันสะดวกมันบริหารเวลาได้แต่มันก็จะมีความเหงาความแบบมันเบิร์นเอาท์ไปด้วยกันอ่ะมันอยากมาเจอกันมากกว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะซึ่งมันก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนอะกับลักษณะงานปาร์ตี้ที่จัดที่ใบไม้ล่าเริงอ่ะเป็นปีที่ตากล้องคนนี้เนาะตากล้องคนนี้เข้ามาเป็นปีแรกอ่ะแล้วคือแบบน้องอ่ะก็ได้เหมือนแบบว่าไปร่วมร้องเพลงจากที่พี่ๆในทีมอ่ะเขาแต่งเพลงขึ้นมาแล้วคือน้องอ่ะก็ได้แต่งตัวเป็นอะไรนะเป็นโปรเฟสเซอร์ของละครเรื่องนั้นชอบปาร์ตี้ตอนเอาท์ติ้งแต่เนื่องจากว่าโควิดเนาะก็เลยไม่ได้ไปเอาท์ติ้งนานแล้วแต่ตอนปาร์ตี้ตอนเอาท์ติ้งอ่ะสนุกมากสนุกทุกแมตช์ที่ไปกินดื่มกันเต็มที่เนาะต่อให้คนที่มันไม่ได้ดื่มอย่างเงี้ยเขาก็จะสามารถจอยด้วยกันได้ก็ปาร์ตี้วงเราแหละครับก็สนุกดีได้ละลายพฤติกรรมได้ผ่อนคลายได้รู้จักคนอื่นนะครับว่าในมุมที่เขาผ่อนคลายมีอะไรยังไงบ้างในเชื่อมความสัมพันธ์ให้ดียิ่งขึ้นครับที่ไปเกือบทุกปาร์ตี้อ่ะถ้าจะให้ชอบซักเหตุการณ์หนึ่งเลยเหรอมันก็คงเป็นเหตุการณ์ที่เห็นทุกคนในออฟฟิศแบบเอนจอยกันอะไรแต่เหตุการณ์นี้มันก็มักจะเกิดขึ้นทุกครั้งนะเวลาเราปาร์ตี้กันอะไรเงี้ยเพราะว่าที่นี่เราดิ้งอลอตครับเราก็จะไม่เศร้าเพราะว่ามันโศกแปลว่าไม่โศกมาจากโศกเศร้าก็คือเราไม่เศร้าโอเคขอบคุณมากครับหาสาระได้สาระจริงๆกับผมชีวิตเปลี่ยนดูวุ่นวายเพราะว่าที่นี่คนค่อนข้างจะเยอะพลุกพล่านมากทุกคนต่างเร่งรีบมาทำงานคือเราอะขับรถมาทำงานใช่ปะแล้วรู้สึกว่ารถติดมากในตอนเย็นตอนเช้าไม่เท่าไหร่ตอนเช้าก็จะเปิดทางให้ใช่ปะแต่ตอนเย็นน่ะรถติดมากแต่ว่าข้อดีของอโศกก็คือว่าของกินเยอะถ้าเกิดเทียบกับที่เก่าอ่ะไม่ค่อยมีตัวเลือกของกินมากเท่าไหร่แต่พอทำงานตรงนี้ปุ๊บอ่ะก็รู้สึกว่าของกินเยอะแล้วก็เป็นย่านออฟฟิศเนาะมันก็เลยมีเหมือนกับสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับพนักงานบริษัทเนี่ยค่อนข้างเยอะด้วยกับเจ้านายที่นี่ผมมีความรู้สึกว่าเข้าถึงง่ายแล้วก็โอเพนกว่าที่อื่นถ้าไม่เข้าถึงยากก็เป็นพวกเผด็จการที่นี่เป็นประชาธิปไตยแล้วก็เสรีในความคิดไม่ว่าจะเป็นทั้งคนไทยและคนต่างชาติน่ารักเหมือนกันหมดแฮปปี้ครับพี่ก็เป็นหัวหน้าที่แบบใจดีปรึกษาได้ทุกเรื่องอะไรเงี้ยแต่เวลาดุก็คืออ้าวเลยอะไรเงี้ยส่วนเดนนี่ก็น่ารักดีแต่แบบอาจจะยังไม่ค่อยได้คุยงานกันเท่าไหร่แต่แบบเวลาคุยเล่นเนี่ยแกก็มีมาชวนกินชวนอะไรเงี้ยบ้างแต่แบบรู้สึกว่าทั้งสองแล้วก็แบบเฮียด้วยก็เป็นแบบเจ้านายสายเปย์อะไรเงี้ยแบบแต่ก็เวลาที่เราอยากได้อะไรที่มันเกี่ยวกับงานอย่างเงี้ยเสนอไปเงี้ยเขาก็จะเซ็นให้แบบง่ายเลยอะไรเงี้ยเขาจะไม่ค่อยขัดเท่าไหร่เป็นคนกันเองค่ะคุยสนุกเหมือนญาติเหมือนพี่น้องน่ารักค่ะใจดี
เข้ามาทำงานวันแรกแล้วไปนั่งกินข้าวรวมกับพี่ๆทุกคนทั้งออฟฟิศเลยเหมือนชวนกันไปกินข้าวทั้งออฟฟิศเลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบแปลกใจว่าออฟฟิศอื่นเขาก็ไม่เห็นเป็นอย่างนี้นะเขาก็แยกกันกินต่างคนต่างกินอะไรเงี้ยแต่ที่นี่ก็ดูแบบเฟรนลี่ดูแบบพร้อมที่จะต้อนรับคนใหม่ๆเสมออะไรเงี้ยคือเหมือนว่าที่นี่ทุกคนใจดีกันหมดเลยอะแล้วก็เราก็ไม่เก่งด้วยดีใจค่ะน้องๆทุกคนก็น่ารักให้ความอบอุ่นต่อพี่มาทำงานอยู่ที่นี่ก็ดีใจมากเลยค่ะ เวลากินอาหารกลางวันเพราะว่าทีมผมเนี่ยจะเป็นทีมที่กินอาหารกลางวันได้เกินจำนวนคนมากในการซื้อมากินเนี่ยแล้วแต่ละคนก็จะคือเหมือนกินเพื่อแบบเอาชีวิตรอดแต่ว่ามันจะตายในการกินอาหารกลางวันแต่ละวันเนี่ยประทับใจในความร่วมไม้ร่วมมือกันเวลาเรามีกิจกรรมหรือเรามีอะไรที่แบบให้ทำร่วมกันน่ะทุกคนจะเต็มที่อันนี้คือเรื่องของกิจกรรมนะซึ่งมันก็สื่อมาถึงเรื่องงานด้วยเวลาทำงานเราก็ทำงานกันเต็มที่เหมือนกันตะโกนคุยกันข้ามฟากอะไรอย่างเงี้ยชอบเมาส์มอยกันแล้วก็จะมีแก๊ง The Ghost Radio ของพี่ ที่จะแบ่งปันเรื่องราวพนักงานของคนในออฟฟิศเนี้ยรู้สึกได้ถึงความที่แบบว่าเป็นมิตรไม่ทุกคนไม่ได้เป็นคนจริงจังเพราะว่าเวลาไปถามเรื่องจริงจังไปหาแบบสาระอะก็คือจะได้สาระ ผมจะได้ร่วมงานกับอ้อมเยอะทุกคนอาจจะมีเห็นบทสัมภาษณ์อ้อมไปแล้วแหละแต่ผมทำงานกับอ้อมเยอะแล้วเมื่อก่อนด้วยความที่เราก็คนใหม่ไฟแรงอ้อมก็คนใหม่ไฟแรงอะไรเงี้ยเราก็จะมีความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกันอะไรเงี้ยเราก็จะแบทเทิลกันแทบจะทุกการประชุมอะไรเงี้ยจนหัวหน้าเราต้องซื้อกระดิ่งเวลาเราไปโรงแรมตามในหนังอ่ะที่เขาต้องกดกิ้ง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 อ่ะก็ซื้ออันนี้มาเพื่อให้คนอื่นที่เวลาเข้าประชุมแล้วเขาคิดว่าเรา2คนแบทเทิลกันนานไปแล้วเปลืองเวลาแล้วก็กดอันนี้มันก็เป็นความรู้สึกว่ามันดูน่ารักมันดูแบบเราไม่ต้องมาฟาดฟันกันเอาชนะแต่สุดท้ายแล้วเราได้แชร์ไอเดียเราออกไปมันก็เป็นโมเมนต์น่ารักตอนนี้เรา2คนก็ด้วยความที่โตขึ้นเนาะต่างคนก็ต่างไม่แบทเทิลแล้วโมเมนต์น่ารักนะส่วนใหญ่โมเมนต์น่ารักจะอยู่ในปาร์ตี้บริษัทนี้มีปาร์ตี้ทุกเดือนเพราะฉะนั้นเราจะเจอโมเมนต์น่ารักของน้องทุกคนหรือว่าเพื่อนร่วมงานทุกคนในตอนปาร์ตี้ก็โอเคสนุกมากแล้วทุกคนไม่ได้ก้าวร้าวทุกคนมีแต่ความสนุกปาร์ตี้คือผ่อนคลายจริงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เวลาทำงานก็หนักลองดูครับถ้าเกิดสนใจอยากจะมารู้ว่าพวกเรามีความน่ารักยังไงก็แนะนำครับมาลองสมัคร Star Q ดูตามตำแหน่งที่เขารับไว้แล้วปั่นดีปั่นแม่บอกว่าเป็นโรงเรียนเป็นโรงเรียนพวกมันจะไม่หาเลยนี่หาเรื่องจังที่เกิดนี้จะเป็นลมแล้วมีความเจ็บตื่นนะมีตังค์มากเจ๊เพลงลมพัดน่ากลัวพี่แจ๊คหยุดถ่ายค่ะ PPA กฎหมายใหม่เขาออกแล้วถ่ายแล้วโพสต์ลงโซเชียลมีเดียเขาไม่ยินยอมคุณได้ค่ะ